อดทางดินแล้วกำลังเดินไปน้ำตกเฮลสวัตโอเคอันนี้ใช่เสียงชะนีป่ะครับใช่เสียงชะนีอยู่ข้างหน้าเราโอเคชะนีที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชะนีสายพันธุ์ไหนอะครับมันมีชะนีธรรมดากับชะนีมงกุฎอ๋อที่ร้องอยู่เนี่ยเป็นชะนีธรรมดาไม่ใช่หมอนทองอ่ะไหมเดินมาประมาณ2 กิโลได้นะครับเดินมาจากเกิดทางสารธรรมชาติคลองแก้วนะครับตรงศูนย์บริการแล้วก็เดินมากำลังมุ่งหน้าไปน้ำตกสวนครับเขาก็จะใช้เล็บกรงเล็บที่แข็งแรงพวกนี้มีควายใช้ทั้งกรงเล็บใช้ทั้งฟันครับไอ้ที่เปลือกไม้ที่แตกๆนั่นใช่ไหมที่แตกมาอันนี้ก็แสดงได้เลยว่าครับมีควายเนี่ยมีกรงเล็บที่แข็งแรงมากแล้วก็มีฐานใจที่ไว้กัดเนี่ยทรงพลังมากมันถึงกัดมาให้เป็นชิ้นๆในขนาดนี้ได้ครับส่วนใหญ่นี้อาหารนี่ก็คือเป็นน้ำผึ้งใช่ไหมครับน้ำผึ้งด้วยส่วนใหญ่ก็จะกินน้ำผึ้งแล้วก็ผลไม้ป่าลูกไก่แล้วก็จะกินพวกโปรตีนคือซากสัตว์ต่างๆครับอาจจะเป็นซากเก่งซากกวางก็ได้ครับเวลาที่สัตว์ผู้ล่าเขาล่าไว้เงี้ยหรือหมาในมากัดกวางทำให้กวางตายในพวกนี้ได้กินซากสัตว์เนี่ยก็จะมากินเหมือนกันนอกจากกินพวกผลไม้น้ำผึ้งแล้วก็ต้องกิก็เจอขยะ1 ชิ้นนะครับฝากถึงคนที่คิดอยากจะเดินมาศึกษาธรรมชาตินะครับรักธรรมชาติแล้วต้องรักให้จริงนะครับเอาขยะเอาไปทิ้งด้วยเข้ามาแล้วฝากถึงทุกคนด้วยนะครับสั่นทำให้เกิดเสียงตอนแรกเราก็งงเสียงอะไรเสียงชวบในการสั่นทำให้เกิดเสียงนะครับปุ๊บมันก็จะเรียกว่ากิ้งกือป้อมเหรอครับครับคือมันหดอย่างเงี้ยเป็นการพางตัวจากทุล่าถ้าสัตว์ทุล่ามันเห็นเข้าใจว่าเป็นก้อนหินเหมือนเม่นหรือลูกไม้หรือลูกไม้เขาก็จะไม่สนใจครับแต่ถ้ามีขาเดินครับนี่ก็จะเป็นจะสนใจแล้วส่วนใหญ่สัตว์นักล่านี่เป็นพวกอะไรครับส่วนใหญ่ถ้ากินพวกนี้ได้ก็จะเป็นพวกอะไรนะระหว่างทางนะครับก็มีพวกแมลงพวกผ
ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยมาตอบนะครับผมก็เตรียมตะข่ายสำหรับกันพวกแมลงพวกยุงมาด้วย ก็ช่วยป้องกันความรำคาญที่เกิดจากพวกแมลงได้นะครับพี่สมคิดครับไอ้น้ำตกเหวสุวัตทำไมถึงได้ชื่อว่าเหวสุวัตอะครับครับเจ้าพ่อเขาใหญ่ ครับ ยังมีชีวิตอยู่ สมัยนั้นเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยชื่อว่าชื่อจางคือประหลัดจางเขาเรียกกัน เจ้าพ่อเขาใหญ่นี่คือ คือเจ้าหน้าที่ภาครัฐเหมือนกันนี่แหละครับ อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่ ตอนนั้นเขาอยู่กระทรวงมหาดไทย ครับ เจ้าพ่อเขาใหญ่ที่ว่าปราบโจรผู้ร้าย ครับ ที่แอบมาซุกซ่อนหรือมาหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าอย่างนี้ ครับ ในครั้งนั้นก็คือการตามจับกลุ่มแต่ละคนก็จะมีเสือชื่อนำหน้าจะเป็นเสือหมดเลยที่เป็นโจร อ๋อเป็นโจรใช่ไหม เสือแม็กอย่างเงี้ยฮะ อย่างนายสุวัสด์เนี่ยก็คือเป็นโจร อ๋อ แต่ ครับ ถูกยิงตายตรงน้ำตกของ ตรงจุดนั้นพอดีก็เลยเรียกว่า น้ำตก เหวสุวัตอ๋ออันนี้ความรู้ใหม่ คือที่มาของตรงเหวสุวัต คือจะโดนมุมตรงนั้นพอดีเดินยิงตายก็ไปเจอน้ำตกด้วยเหมือนกัน ครับ ตั้งชื่อว่าเพื่อมาน้ำตกของ เจ้าพ่อเขาใหญ่นี่ชื่อประหลัดอะไรนะฮะ ประหลัดจาง ประหลัดอะไรนะพี่ จาง เจ้าพ่อประหลัดจาง ออกแบบมาให้เดินบนเป็นอย่างเงี้ยครับหลังจากที่เราผ่านตรงพวกท่อนซุงมาได้นะครับแบบทุลักทุเลตอนนี้เราก็เข้าสู่ป่าไผ่ตอนนี้ก็ยังฟังเสียงนะครับจะได้ยินเสียงน้ำตกตลอดตอนนี้น้ำตกเหวสุวัตจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราอีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงแล้วเราก็ต้องเดินฝ่าดงไผ่ต่อไปซึ่งมันก็จะคันกันนะเวลาโดนคอโดนแขนโดนอะไรอย่างนี้ครับเราก็จะไปดูน้ำตกเหวสุวัตกัน ซึ่งระยะทางจากตรงจุดที่เดินกันนะครับที่ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณ9 ถึง 10 กิโลนะครับใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงหรือไม่น่าถึง
เรามาดูเวลาอีกทีหนึ่งนี่เราต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางก็ค่อนข้างที่จะทึบนิดนึงนะครับเสียงน้ำตกอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราระหว่างทางก็จะมีพวกขี้ช้างอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคโอ้ยถึงน้ำตกแล้วครับเดี๋ยวครับไปค่ากับที่เดินมานะครับระยะทางประมาณ9 กิโลนะครับก็ที่บอกว่ามันอาจจะไม่ตรงกับที่ตามป้ายที่บอก